ตอนนี้เห็นว่าตัวเลขมันตกลงไปนะครับแล้วมันเริ่มกระพริบนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมไปได้ตัวออกซิมิเตอร์นี่มาฮะมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดครับตัวเครื่องตัวนี้ฮะราคา100 กว่าบาทนะครับผมก็สั่งซื้อจากประเทศจีนผ่านตัวออนไลน์ช้อปปิ้งแอปเนี่ยแหละฮะแล้วก็ซื้อเคสมาด้วยนะฮะตัวเคสนี่ก็ประมาณ10 กว่าบาท20 บาทนะครับทีนี้เรามาดูตัวกล่องนี้ดีกว่านะฮะกล่องเนี่ยกว่าจะเดินทางมาถึงก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2 อาทิตย์เลยนะฮะกล่องก็เลยจะเย็นๆหน่อยนะฮะก็จะมีวิธีที่จะใช้ได้ไม่ยากนะฮะเดี๋ยวเราดูกันเลยครับมาเราเปิดดูกล่องกันนะครับเข้าไปข้างในก็จะเจอกับแน่นอนเราก็ต้องเจอกับ user manual หรือวิธีใช้นะฮะจริงๆแล้วผมแกะมาแล้วล่ะแล้วก็พยายามที่จะศึกษาเจ้าตัว manual เนี่ยนะแต่ว่าตัวหนังสือมันเล็กมากเลยอะผมก็เลยใช้วิธีในการที่จะเดาๆเอาว่ามันทำงานอย่างไรนะครับแล้วก็มาถ่ายเป็นคลิปเผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องพยายามที่จะแกะมันนะฮะหรือไม่ต้องพยายามที่จะเดาว่ามันทำงานอย่างไรเนาะอ่ะดูเครื่องมือกันเลยดีกว่านะครับเปิดแกะกล่องออกมาเรียบร้อยก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะครับออกซิมิเตอร์นอนอยู่ในถาดพลาสติกนะฮะเราเอาถาดเข้าไปนะครับออกไปไกลนุ่มนะครับแล้วดูหน้าตาเขานิดนึงนะครับพลิกดูหน้าตาเขาก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะสวยงามนะครับข้างล่างนี้มีที่ใส่ถ่านไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็นแบตเตอรี่ 3A นะฮะลองดูซิว่าใส่ถูกปะใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งนะครับใช้ทั้งหมด2 ก้อนนะครับแล้วก็ปิดเข้าไปง่ายๆการทำงานของเขาก็ง่ายมากเลยมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวในการควบคุมนะฮะกดเข้าไปเพื่อจะเปิดเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสอดนิ้วเข้าไปครับจะสอดนิ้วยังไงถ้าดูด้านข้างเนี่ยเรากดตรงนี้เพื่อจะง้างเห็นไหมฮะแล้วเอานิ้วของเราเนี่ยสอดเข้าไปดันเข้าไปให้สุดนะฮะแล้วก็ดูนะครับมันจะมีค่าด้วยกัน2ค่านะครับค่าแรกก็คือเห็นว่าเป็นตัวเลข98นั่นก็คือค่าปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดนะฮะในขณะที่ตัวเลข72นั้นน่ะเป็นตัวเลขของชีพจรก็คืออัตราการเต้นของหัวใจนะฮะเครื่องมือตัวนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงแม่นยำขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ให้เป็นไอเดียนะครับว่าปริมาณของออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยมันต่ำเกินไปหรือเปล่านะฮะทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าจำเป็นจะต้องใช้เฉพาะนิ้วขวานิ้วของมือขวาเท่านั้นหรือเปล่าไม่จำเป็นนะฮะถ้าเผื่อเราจะลองเปลี่ยนข้างดูนี่นะครับเราลองเปลี่ยนข้างดูใช้นิ้วนี้มันจะอ่านได้ไหมก็อ่านได้อยู่เนาะแต่ตัวหนังสือมันจะกลับหัวถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะกด1 ครั้งที่ปุ่มขาวๆนั่นแหละนะฮะก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวหนังสือมันกลับแล้วนะครับกลับด้านมาให้เราอ่านได้แล้วแต่ถ้าเผื่อเราบอกว่าเราถนัดที่จะอยู่ทางด้านนี้ล่ะทำได้ไหมก็ทำได้นะเราก็กดอีก1 ครั้งตอนนี้ตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนทิศทางทำให้เราอ่านได้ชัดเจนแล้วนะครับแต่ถ้าเรากดปุ่มขาวนี่ค้างไว้นะครับมันก็จะขึ้นค่าต่างๆให้เราเซตได้นะฮะอย่างเช่นเราบอกว่าอยากที่จะให้เซตเรื่องของอะลามเซตเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะครับเซตตัวเลขต่ำสุดของค่าออกซิเจนในกระแสเลือดที่จะเกิดการเตือนนะฮะเซตว่าตัวชีพจรที่สูงเกินไปต่ำเกินไปเป็นเท่าไหร่นะครับรวมทั้งการรีเซ็ตด้วยนะครับก็ง่ายๆนะฮะก็สามารถที่จะหาซื้อมาใช้ได้แล้วก็ลองดูได้นะครับวิธีการที่จะเช็คนะครับว่าเครื่องตัวนี้มันเวิร์กอยู่หรือเปล่าเนาะก็คือถ้าเราลองกลั้นหายใจดูนะครับปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดของเราก็จะลดลงถูกไหมถ้าปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดมันลดลงค่าที่อ่านได้จากเครื่องนี้ก็ควรจะลดลงด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะลองกลั้นหายใจดูนะครับ1 2 3ตอนนี้เห็นว่าตัวเลขมันตกลงไปนะครับแล้วมันเริ่มกระพริบนะครับเพราะว่ามันมีการเซตตัวเลขเอาไว้ว่าถ้าปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดเนี่ยมันต่ำกว่า94นะครับมันจะเริ่มเตือนนะฮะตอนนี้ผมกลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขมันก็จะ
ค่อยๆขึ้นนะฮะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกลับมาละนะครับกลับมาละต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำของมันเนี่ยคงเทียบไม่ได้กับที่หมอหรือพยาบาลใช้ที่โรงพยาบาลนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับอยู่ที่บ้านอย่าใช้เป็นตัวเลขอ้างอิงเป็นอันขาดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วมันจะปิดยังไงล่ะเนี่ยเราก็แค่ดึงมือออกครับแล้วมันก็จะขึ้นว่า finger out นิ้วออกไปแล้วนะครับมันอ่านค่าไม่ได้ละรอสักครู่เดี๋ยวมันจะดับไปเองครับดับไปแล้วคุณผู้ชมครับด้วยราคาที่มันไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับก็ลองหาซื้อมาใช้นะฮะถ้าขายในเมืองไทยก็อาจจะมีราคาสูงกว่า100 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเผื่อรอได้สั่งซื้อจากเมืองจีนก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับแล้วด้วยความที่ผมสั่งตัวกระเป๋านี้มาด้วยเนาะมันก็ดูน่ารักดีนะฮะก็เลยสั่งมาแล้วก็ใช้ในการเก็บนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับมีเครื่องเดียวแบ่งกันใช้ได้ทั้งครอบครัวนะครับถ้าชื่นชอบการรีวิวนี้ถ้าเห็นว่ารีวิวนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพครับ